สวัสดีปีใหม่ 2026 มาพร้อมกับเรนเจอร์การบินใหม่อย่างโคนี่ม้าที่ออกมาเคาน์เตอร์บินดุโดยเฉพาะจะใช้งานได้ดีขนาดไหน สวัสดีครับพ่อผมเป็นคนรักชาแนลอีกเช่นเคยครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนไม่มีชิ่ง จัดเลยที่เจ๊น้ำการค้าเพราะไม่ว่าแพ็คจะเล็กจะใหญ่หรือเกมไหนเจ๊น้ำรับเติมให้หมดพร้อมราคาโคตรถูกจ่ายสบายการันตีความน่าเชื่อถือด้วยบริการกว่า 8 ปีจะรอช้าอยู่ใหญ่คิดจะเติมนึกถึงเจ๊น้ำการค้าเท่านั้นมาครับเข้าสู่วันแรกแห่งปี 2026 ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่กันนั่นเองเนาะขอให้ทุกท่านเนี่ยสุขภาพแข็งแรงตลอดปีเฮงๆรวยๆนะครับผมเปิดกาชาไม่มีเกลือนะครับผมออกได้ตามต้องการตลอดทั้งปีนี้นั่นเองนะครับผมและในเมื่อเข้าสู่เดือนใหม่แล้วเนี่ยตู้กาชาเพื่อโอกาสก็ต้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเจ้าโคนี่ม้าแห่งปีมะเมียนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาทำการรีวิวเรนเจอร์ตัวใหม่กันดีกว่าว่ามันจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับการบินสายว่องไวธาตุมืดที่เคาน์เตอร์บินดุโดยเฉพาะอย่างตัวนี้นั่นเองครับผมสเตตัสที่ให้มาเริ่มต้นนะครับพลังโจมตีอยู่ที่1,600,000ถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากมายเมื่อเทียบกับเรนเจอร์สายว่องไวยุคใหม่ๆแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยแต่อย่างใดเรียกว่าตามปกติที่ควรจะเป็นละกันเนาะพลังชีวิตอยู่ที่5 ล้านกว่าก็ถือว่ากลางๆไม่ได้สูงอะไรมากมายนะครับความเร็วในการโจมตีถือว่าค่อนข้างเร็วเลยนะ152ความเร็วในการเคลื่อนที่98ก็ถือว่าเร็วใช้งานได้ดีและระยะยืนครับ260จุดเท่านั้นถือว่ายืนค่อนข้างที่จะกลุ่มหน้ากันนิดนึงนั่นเองเนาะอัตราใช้สกิล 30% ทั้ง2สกิลโดยสกิลที่1ครับมีคูลดาวน์ที่ลดลงจาก12วิเหลือ7วินาทีและยิงกว้างทั้งหมด250จุดนั่นเองเนาะส่วนสกิลที่2ครับเป็นสกิลบัฟครับคูลดาวน์อยู่ที่9วินาทีเต็มไม่มีการลดคูลดาวน์ให้แต่อย่างใดแต่ความกว้างสกิลจะอยู่ที่270จุดนั่นเองเนาะอัตราการหลบสกิลติดตัวแล้ว 30% ครับความแม่นยำสกิลในร่างไฮเปอร์แม็กอยู่ที่ 20% ต้านสกิลไม่ให้มาเลยคูลดาวน์เรนเจอร์ 6.5 วิและแร่ธาตุเรนเจอร์ครับ 1,460 นั่นเองถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากมายนั่นเองเนาะส่วนสกิลเขาครับมาดูกันหน่อยดีกว่าสกิลที่1ครับจรวดอัศวะเสียนโอ้โหภาษาไทยนี่ใครประสานหาตั้งชื่อยากๆนะครับผมเป็นการทันเดเมจ 2,100% นะครับพร้อมกับลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู 30% เนาะแล้วก็ยกเลิกบัฟศัตรูอย่างต่อเนื่องเองครับถือว่าเคาน์เตอร์ได้ตรงจุดสำหรับเรนเจอร์ตัวบินที่มีบัฟบินไวแล้วก็บัฟตีแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองส่วนสกิลที่2นี่ครับเป็นสกิลบัฟฮอสแอนด์ล็อกนะครับผมจะบัฟเพิ่มอัตราใช้สกิลอีก 40% บัฟติดคริอีก 40% และบัฟเพิ่มระยะยืนอีก 20% ให้แก่ทีมนั่นเองถือว่าค่อนข้างเป็นประโยชน์อยู่พอสมควรครับเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเพราะว่าเหล่าทีมเมตาลีกทัพตำนานเนี่ยทุกทีมครับต้องใช้เจ้ามูลกับปะที่เป็นตัวดาเมจหลักทั้งทางสกิลแล้วก็ทางดาเมจคริตีปกติอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งตัวมันเองเนี่ยมีแค่บัฟเพิ่มดาเมจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีอีก3เท่าหรือบัฟเพิ่มดาเมจคริอีก4เท่าแต่เขาไม่มีบัฟเพิ่มอัตราการติดคีโนเท่ากับว่ามันต้องพึ่งสเตตัสตัวมันเองเท่านั้นครับก็คือให้มาอยู่แค่ 30% เท่านั้นหากใส่โคนี่ม้าเข้ามาในทีมและได้บัฟเมื่อไหร่มันจะกลายเป็น 70% ทันทีครับเท่ากับว่าโอกาสที่มันจะตีคริได้มากยิ่งขึ้นก็สูงนั่นเองและความสามารถเปอร์ครับเป็นความสามารถบ้าระห่ำที่ห่างหายกันไปนานเนาะออกมาครั้งแรกตอนลุงเคสเอ็มบาทหลวมไปปี 2024 นั่นเองอันนี้ปี 26 แล้วเพิ่งจะกลับมาอีกครั้งเป็นตัวที่2ของเกมที่มีความสามารถนี้เลยก็ได้หลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่าความสามารถมันทำอะไรได้เมื่อเรนเจอร์ตัวนี้ครับมีพลังชีวิตลดลงต่ำกว่า 50% ตัวมันจะขยายใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวมันเนี่ยไม่สามารถรับสถานะผิดปกติไม่ว่าจะเป็นดีบัฟอะไรต่างๆไม่เข้าเป็นระยะเวลากว่า3วินาทีรวมกระทั่งถึงตัวมันเนี่ยจะไม่โดนป่วนกระเด็นไม่โดนป่วนสตันเป็นระยะเวลากว่า10วินาทีครับผมและตัวมันจะเป็นอมตะเป็นระยะเวลากว่า3วินาทีคือเลือดมันไม่ลดต่ำกว่า1แถมยังเพิ่มพลังโจมตีอีก 1,000% และความเร็วในการโจมตีอีก 100% เนาะแต่บัฟนี้เองเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการโจมตีปกติเท่านั้นเนาะไม่เกี่ยวกับ damage skill แต่อย่างใดนั่นเองและหากเรนเจอร์ที่มีความสามารถนี้ได้ฟื้นพลังกลับมาอีก1ครั้งจากอีก1ความสามารถเนี่ยมันก็สามารถติดบ้านระห่ำได้เพิ่มอีก1ครั้งนั่นเองนะซึ่งเจ้าโคนี่มานี่ก็มีความสามารถฟื้นพลังให้เราเลือกในความสามารถ9ดาวนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดณเวลานี้เลยนะครับที่หยุดเวลา5วิเริ่มคัมแบ็กกลับมาผมแนะนำว่าเลือกกันหยุดเวลา5วิ
จะดูดีมากที่สุดนั่นเองและในส่วนของระบบพรสวรรค์ของเจ้าโคนี่มานะครับสำหรับพรสวรรค์หลักขั้นที่1ของเขาตัวเกมได้ให้มาว่าระหว่างการต่อสู้ครับมีโอกาสสูงที่จะเพิ่มความเสียหายดาเมจสกิลของเขาเนี่ยอีก 300% เป็นระยะเวลากว่า5วินาทีเมื่อมันตีปกติติดคริติคอลใส่ศัตรู1ครั้งนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าธรรมดาทั่วๆไปไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ที่เพิ่มสเตตัสก็ตามปกติของเรนเจอร์สายของไวเลยครับคือเพิ่มหลบสกิลอีก 20% ให้ครบ100ได้ง่ายมากขึ้นเนาะแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตอีก3เท่าและเพิ่มตีกายอีก4เท่านั่นเองนะครับโดยเกียร์ที่เราใส่ให้ครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนชิ้นที่1ครับดาบราชาจระเข้เนาะเป็นพลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยนอนและออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์และมีสกิลพัดเพิ่ม damage n% นั่นเองช่องกลางครับรองเท้าบูทหน่วยป้องกันสูงครับหลบสกิลต้านสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกอัปเกรดท่า 2.5 เท่าและปิดท้ายด้วยฮิจิกะตะสเปเชียลครับหลบสกิลต้านสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกลดแร่เพิ่มเติมนั่นเองเนาะถ้าแล้วไม่รอช้าเทสเตหลักระดับยากด่านที่18เพราะมันมีตัวบินนั่นเองเนาะและเราเอาดูบิทมารับจรวดกันด้วยนั่นเองนะและตัวบินในด่านนี้ครับทุกคนน่าจะทราบกันอยู่ว่ามันเป็นธาตุมืดนั่นเองเนาะเสมอท่านกับเรนเจอร์อย่างโคนี่มาบินเนาะมาดูกันว่ามันจะเอาลงได้ไหวหรือเปล่านั่นเองนะครับผมปล่อยไปเลยครับโคนี่มาผมจะไม่ปล่อยเยอะเนาะจะได้เห็นดาเมจที่แท้จริงในตัวมันว่ามีแค่ไหนในตัวนะผมปล่อยสัก3ตัวแล้วกันเนาะบัฟติดใช้สกิลเรียบร้อยแต่ยังไม่ออกสกิลเลยนะครับผมปล่อยตัวใหม่มาออกสกิลแล้วตุ้มทีเดียวแตกนะครับผมหมดกองเลยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้มีแค่ตัวแรกๆเท่านั้นที่โดนดาเมจคริตีปกติไปนะครับแต่ว่าตัวหลังที่เพิ่งวินมาเนี่ยมันยังไม่โดนดาเมจเท่ากับว่าโดนดาเมจตุ้มเดี๋ยวละหายไปเลยนะครับสำหรับตัวเบนถือว่าดาเมจสกิลแรงมากจริงๆครับสำหรับเจ้าโคนี่มานะและถ้าหากคราวนี้ผมอยากดูดาเมจทางคริตีปกติอย่างเดียวแล้วไม่สนดาเมจสกิลเนี่ยมันจะเอาตัวบินลงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมปล่อยโนบิไปก่อนเนาะจากนั้นตัวบินมาใกล้แล้วผมปล่อยม้าไปเลยบัฟอัตราติดคริเรียบร้อยตีไปชิลเฉยครับตัวบินเตียนคีไปก็นิ่งนะครับไม่สะดุ้งสะเทือนแต่อย่างใดโอ้โหแสดงว่าตีปกติทางคริอาจจะยังไม่ได้รุนแรงมากนักสำหรับสายว่องไวโนไม่เหมือนกับเรนเจอร์ทางด้านของสายไหวพริบที่ตีแรงตั้งแต่ตีปกติแล้วเนาะแล้วก็กายร่างจากบ้าระห่ำครับก็ยังตีไม่ตายนะครับสำหรับตัวบินบัฟเพิ่มดาเมจอีก 1,000% แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีอีก 100% อาจจะไม่ได้มี Impact กับเกมมากขนาดนั้นในร่างไฮเปอร์นั่นเองครับผมแต่การทดสอบเมื่อสักครู่นี้มันมีดาเมจ n% เพิ่มเข้ามาในสกิลพาร์ทของดาบราชาจระเข้ไงหรือว่าจะเป็นตัวของมายองเนสก็ตามแต่นะครับผมมันจะติดแค่อันใดอันหนึ่งอยู่แล้วเนาะมันไม่ได้ติดทับซ้อนกันนะครับซึ่งหากเราถอดออกไปและใส่เกียร์อื่นและมีแค่อัปเกรดธาตุอย่างเดียวแบบนี้เนี่ยพอจับไปลงสนามจริงจะมีดาเมจเพียงแค่ 2,100% เท่านั้นมันจะสามารถเอาบินลงหรือเปล่าไหนดูซิว่าดาเมจ n% เนี่ยจะมีผลมากน้อยขนาดไหนกับดาเมจสกิลของเขานะครับเปรี้ยงเดียวยังจอดอยู่หรือเปล่านั่นเองให้ตัวบินมันบินมาชิดๆหน่อยโอเคมาใกล้แล้วครับผมมาถึงออกบัฟใช้สกิลเรียบร้อยแต่ยังตีคริไปก่อนนะไม่เป็นไรผมปล่อยเพิ่มอีกหน่อยแล้วกันนะครับตัวที่2ก็ยังไม่ออกนะตัวที่3ล่ะยังบัฟคริรัวๆแล้วก็บัฟใช้สกิลแต่ไม่ออกสกิลด้วยนะครับผมแล้วตีทางคริไปก็ยังเฉยนะสำหรับตัวบินออกสกิลเรียบร้อยตุ้มไม่ตายในดอกเดียวนะครับผมหากคุณไม่ใส่ดาเมจ n% นี้ชัดเจนมากๆเนาะแล้วก็เมื่อกายร่างบ้าระห่ำก็สามารถออกสกิลและตุ้มเดียวหายเหมือนกันแต่เมื่อกี้อาจจะบอกไม่ได้เพราะว่ามันโดนรอบแรกดาเมจไปแล้วรอบ2ดาเมจก็เท่าเดิมแม้มันจะติดบ้าระห่ำก็ตามเพราะว่ามันเพิ่มแค่ดาเมจตีทางคริเท่านั้นนั่นเองเนาะนี่ครับไม่ตายเหมือนเดิมจากนั้นเราจะมา PVP 1 ต่อ 1กับตัวบินดุเก่ากันหน่อยดีกว่านะครับเป็นท่าแสงดูสิถ้าหากเราใส่แค่อัปเกรดธาตุไม่มีดาเมจ n% แบบเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรกันนั่นเองปล่อยนูบิทออกไปเลยครับผมจังหวะนี้ปล่อยไปยืนให้มันตีกันเองไปก่อนเนาะจากนั้นเราปล่อยม้าไปเลยครับผมปล่อยม้าไปมาเล่นม้ากันหน่อยยังไงดีตีปกติไปครับผมเจอตัวบินเรียบร้อย2ทีแตกนะครับผมไม่ต้องมีทางคริใดทั้งสิ้นเมื่อกี้แค่ตีปกติธรรมดาก็เอาบินดุลงได้ง่ายแต่เหมือนดาเมจสกิลจะเปรี้ยงเดียวไม่จอดนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้จะเห็นได้ว่าติดเป็นรูปเกือกม้าอยู่บนหัวยังไม่เปรี้ยงเดียวจอดนะครับหากคุณไม่ได้ใส่ดาเมจ n% นั่นเองนะครับผมมาบินดุเดินมากันใหม่เราแช่แข็งไปนิดนึงนะครับผมซูมดูกันหน่อยนะโฟกัสไปที่ตัวบินโดนเคลี้ยงไปแล้วครับยังนิ่งยังเฉยนะยังไงดีเคลี้ยงแครอทอีกหน่อยเคลี้ยงโอเคตายอยู่โอเคตายอยู่ครับผมใช้ได้
นะแต่ว่าทางดาเมจสกิลนี่เหมือนจะพึ่งพาไม่ค่อยได้เท่าไหร่หากไม่ได้ใส่ N% เห็นไหมไม่ตายนะครับผมก็ถ้าผมเปลี่ยนกลับมาใส่ Damage N% เหมือนเดิมล่ะบินดุจะเปรี้ยงเดียวจอดด้วยสกิลเลยหรือเปล่าปล่อยไปเลยครับผมอนูบิสวิ่งไปเลยลูกพ่อนะเล่นม้าต่อเนื่องครับผมจังหวะนี้ยังไงดีบินดุบินมาเรียบร้อยบัฟไปแล้วบินดุยังมาไม่ถึงระยะโจมตีนะครับผมยังไงดีมาถึงยังถึงแล้วครับผมคริหายไปก่อนนะอันนี้ครินี่ปกติยังไงก็เข้าอยู่แล้วนะครับผมแต่ที่เราสงสัยคือ Damage Skill ตุ้มไม่ตายเหมือนเดิมว่ะโอ้โหบินดุมันอึดเอาเรื่องสมกับที่ใส่หลบ100ต้าน100นะครับผมโอ้โหได้เมจสกิลแม้จะมี N% ก็ยังเอาไม่ลงว่ะแสดงว่าสเตตัสของบอทในด่านยาก18เนี่ยมันยังน้อยกว่าบินดุอีกนะครับผมโอ้โหอันนี้คือเคลี้ยงดอกเดียวยังติดรูปเกือกม้าบนหัวอยู่ยังไม่ตุยถัดมาถ้าหากเราใส่จอทักษะเพิ่มเข้าไปล่ะดาเมจสกิลมันจะเปรี้ยงเดียวจอดเลยหรือเปล่าปล่อยโนบิตออกไปเลยครับผมจังหวะนี้ไหนดูซิจะเป็นอย่างไรนะครับผมม้าวิ่งมาอย่างรวดเร็วอมตะไปก่อนปล่อยม้าไปสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับผมยังไงดีบัฟไปเรียบร้อยตีทางคริแรงครับผมดอก2ดอกคือบินแต่ทางสกิลไม่เข้าครับผมแม้คุณจะมีเจาะทักษะก็ไม่ได้ช่วยให้ดอกเดียวบินครับผมโอ้โหแสดงว่าเพิ่มทั้งดาเมจ%ก็แล้วเพิ่มทั้งเจาะทักษะก็แล้วยังเอาบินดุไม่ลงในดอกเดียวนะครับผมเหมือนจะต้อง2ดอกขึ้นไปนะครับโอ้โหดาเมจนี่อาจจะไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นต้องพึ่งทางคริกันเป็นหลักเหมือนเดิมนั่นเองและก่อนจะไป PVP แบบทีมกันเนี่ยขออนุญาตคืนรองเท้ามืดให้แก่บอสกันไปก่อนนะครับเพราะว่าเราไปยืมมาเนี่ยเนาะและใส่เท่าที่เราจะมีนั่นเองครับเท่ากับว่าเราจะเหลือแค่ Damage N% บวกกับอัปเกรดท่าท่านเองเนาะจอทักษะจะไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยนะครับและมาถึงตาแรกก็เจอก่อนเลยครับสำหรับภูบินคริสต์มาสตัวใหม่ที่เรายังไม่ได้ทดสอบกันนะครับกับเซตเกียร์เมตาหรือเปล่าวะเกือบจะเมตาละกันเนาะเพราะว่าเขาเน้นเป็นรถแร่เนาะเพราะว่าภูเนี่ยแร่เยอะกว่าบินดุตัวเก่าอย่างโคนี่นั่นเองครับและเขาปั้น9ดาวแม็กแล้วแต่ไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถเป็นแบกจรวดไหนดูซิผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะครับผมเจ้าม้าเราจะช่วยให้เอาภูบินลงไหมโอ้โหบินเร็วจัดนะครับผมมาอย่างเร็วเลยแล้วยังไงเปี้ยงเดียวตีปกติแตกไปเลยทันควันนะครับผมไม่ต้องลุ้นใดๆทั้งสิ้นยังไงดีภูโอ้โหตีปกติก็แตกหมดแล้วนะครับผมเมื่อกี้เหมือนออกสกิลด้วยไหมไม่ทันได้มองนะครับแต่ว่าเปรี้ยงเดียวบินไปเลยนะยังไงโดนคริตายหมดนะครับผมภูไม่ได้เล่นนะพายุออกไปหน่อยโอ้โหยัดบ้านมาเร็วจัดจังหวะนี้ยังไงดีพายุกลับมาเราแช่แข็งไปเลยครับผมขอพื้นที่กันนิดนึงเนาะเดี๋ยวเขาวิ่งมากินที่เร็วจนเกินไปนะครับแล้วยังไงดีแบบนี้ไหวไหมลูกภาคพื้นเราภาคพื้นเหมือนจะไม่ไหวนะแต่ว่าม้าบินเราเอาลงนะไม่ใช่ม้าบินโคนี่ม้านะครับเอาภูบินลงอย่างรวดเร็วสกิดป้อมได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่ว่าเรียบร้อยนะครับผมตัวบินเราเอาให้และตาถัดมาครับยังเจอภูบินอีก1รอบครับพรบวก2แล้วก็เซตเกียร์ก็เป็นเมตาเดิมๆนะแต่แร่อาจจะเยอะไปนิดนึงแล้วก็9ดาวแม็กนั่นเองมาโคนี่ม้าไหวไหมร่างไฮเปอร์มาอีกสักรอบสิเมื่อกี้เอาภูอยู่หมัดเลยนะครับผมแต่รอบนี้อาจจะไม่อยู่หมัดก็ได้นะแล้วภูนี่ทำไมมันแวะตีพื้นนานก็เกิดว่ามันไม่บินมาสักทีวันนี้โอเคบินมาแล้วนะต้องให้บ่นจังหวะนี้แล้วม้าซัดไม่ตายนะครับสำหรับ Damage Skill วันนี้แค่มีอัปเกรดท่ากับ N% ยังเอาไม่ลงนะครับผม9ดาวแม็กนะต้องมีตีโปรติเสริมเข้าไปด้วยครับถึงจะแตกหรือว่าต้องออกสกิล2ครั้งนั่นเองและเรียบร้อยพื้นเรียบร้อยไปก่อนแถมอีกสักหนึ่งตาละกันมาเจอบินดุเก่าที่เราทดสอบเมื่อกี้บ้างแต่รอบนี้เล่นแบบทีมกันเลยดีกว่าเซตเกียร์ก็โอ้โหตามเมตาเลยเองครับและเป็นเฮือกสุดท้ายด้วยมาดูกันดีกว่าปล่อยออกไปก่อนเลยครับผมเซตแรกเหมือนเดิมครับหลังจากนั้นกดออโต้ไปเลยละกันมาบินดุมาหน่อยไหมเริ่มมาแล้วนะครับผมตอนแรกงงอยู่ทำไมไม่ปล่อยออกมาวะนะโอเคเริ่มมาแล้ว 2-3 ตัวได้อยู่นะได้อยู่แล้วทีเดียวแตกครับผมสำหรับทางครินะครับได้บัฟกับปะเพิ่มไปด้วยดาเมจคริมันเลยแรงนะครับผมส่วนดาเมจสกิลยังไม่เห็นเลยจะได้เห็นไหมดาเมจสกิลทางครินี่เอาลงให้หมดเลยนะครับบินไม่ต้องเล่นนะโอ้โหเวลาในทีมมีกับปะช่วยนี่บอกได้เลยว่าตัวกันบินนี่สตรองขึ้นเป็นเท่าตัวโดยเฉพาะสายว่องไวนะครับแล้วออกสกิลพี่หน่อยได้ไหมเจ้าม้าจ๋าโอเคไม่ตายครับเหมือนกับภูบินเป๊ะเลยนะครับผมโอเค
นะแสดงว่าถ้ามีจอดรักษานี้อาจจะดูดีขึ้นแต่เมื่อกี้นี่เราเทสแล้วก็ไม่ตายเหมือนกันแสดงว่าน่าจะต้อง9ดาวแม็กมีจอดรักษาแล้วก็มี N% damage และมีอัปเกรดท่าครับผมถึงจะเอาลงในดอกเดียวจากทาง damage skill นั่นเองเนาะหลักๆใช้ทางคริน่าจะดูดีมีภาษีมากกว่าถ้าในทีมมีกับปะแล้วพึ่งพาได้อย่างแน่นอนนั่นเองครับผมและตานี้เป็นยังไงเรียบร้อยชนะได้สบายๆบทสรุปการใช้งานเจ้าโคนี่ม้าตัวการบินสายไวธาตุมืดตัวใหม่ในยุค 2026 ที่มาเคาน์เตอร์บินดุนี้ต้องยอมรับตามตรงเลยว่าบ้าระห่ำนี้ครับไม่มีผลอะไรกับเกมสักเท่าไหร่เลยนั่นเองเนาะเพราะว่าปัจจุบันตัวดาเมจในฝั่งตรงข้ามศัตรูที่เขาใช้กันเนี่ยนะเมตาหลักเขามีจอดทักษะครับผมเขาสามารถยิงเราเปี้ยงเดียวเนี่ยไม่ต้องเลื่อนเหลือต่ำกว่า50หรอกครับทีเดียวบินไปเลยครับผมทำให้บ้านระห่ำไม่ได้มีโอกาสการติดนั่นเองเนาะมันก็เลยไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่แต่ถ้ามันได้ติดครับผมอย่างน้อยมันก็เป็นอมตะเป็นระยะเวลากว่า3วินาทีครับทำให้มีโอกาสเคาน์เตอร์บินดุก่อนที่จะตายได้อยู่นั่นเองนะครับผมก็ไม่ได้ดีไม่แย่ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเท่าไหร่ส่วนทางด้านของดาเมจสกิลที่1นี้ก็อาจจะพึ่งพาไม่ได้สักเท่าไหร่ในร่างไฮเปอร์แมกเนาะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเทสแล้วใส่ทั้งอัปเกรดท่าใส่ทั้งเบส%ใส่ทั้งจอทักษะก็ยังเอาบินดุไม่ลงนั่นเองนะครับผมแต่สกิลที่2นี่ถือว่าเป็นประโยชน์กับทีมมากๆเนาะเพราะว่าเพิ่มระยะยืนให้แก่เพื่อนร่วมทีมครับอาจจะเข้าเมตายืนไกลก็เป็นไม่ได้เนาะและยังแถมช่วยเสริมบัฟอัตราการติดคริเนี่ยให้กับปะตีคริได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะและตัวมันก็ได้บัฟดาเมจคริจากตัวกับปะเพิ่มเติมอีกครับทำให้เราเนี่ยสามารถหวังพึ่งการโจมตีปกติใส่บินดุเอาลงได้ในดอกหรือ2ดอกเท่านั้นเองเนาะส่วนผลในภาพรวมการใช้งานมันเนี่ยอาจจะไม่ได้บังคับจำเป็นต้องเปิดตามล่าหาต้องมีในทุก ID ขนาดนั้นนั่นเองเนาะใครมีทุนทรัพย์เปิดก็เปิดได้ใครไม่มีทุนทรัพย์ใช้ตัวเก่าๆก็ได้เช่นเดียวกันเนาะส่วนระบบพรสวรรค์เนี่ยผมมองว่าไม่มีความจำเป็นต้องปลดเลยแม้แต่ขั้นเดียวเนาะแค่ตัวมันเองเพียวๆเนี่ยก็เกินพอแล้วนั่นเองนะครับและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องไมโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย